Welcome to Royal Orchid Service เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตและปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญลักษณ์และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety please study the following demonstrations procedures and signs โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you ห้ามวางบนตักห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap in the aisle or at the emergency exit เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seatbelt low and tight at all times while seated กรุณากลับไปยังที่นั่งของท่านเมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัย Kindly return to your seat when the seatbelt sign is on และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัดค่ะ This is how to release your seatbelt ก่อนเครื่องบินขึ้นและลงกรุณาเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Prior to takeoff and landing please stow all seat components เปิดหน้าต่างและปรับพนักที่นั่งให้อยู่ในระดับตรง Open the window shade and adjust your seat to a fully upright position กรุณาปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะเครื่องบินขึ้นและลง During takeoff and landing all electronic devices must be turned off ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ตลอดเที่ยวบินโดยเปลี่ยนเป็นไฟล์โหมดหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับหรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าประจำที่นั่งของท่าน Should you require further assistance please contact a cabin attendant or study the safety instruction card in your seat pocket
guys. Nó lá rồi nó phải bị cắt. Ôi, generation này Gen Z nhỉ?